ายลิมซูซูโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ออกแถลงข่าวกล่าวว่ารัสเซียไม่ควรทำผิดพลาดใดๆที่จะส่งผลเสียหายต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศระหวังว่ารัสเซียจะยกเลิกการพึ่งพาเกาหลีเหนือและทำหน้าที่เหมือนสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทั้งนี้คำเตือนดังกล่าวมีขึ้นเนื่องจากประธานาธิบดีปูตินเพิ่งกระชับความสัมพันธ์กับผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือในการเยือนกรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือเมื่อช่วงต้นเดือนนี้ขณะเดียวกันทางด้านของพลตรีแพทไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ได้ออกมากล่าวว่าการที่เกาหลีเหนืออาจจะส่งกองกำลังทหารแสนนายไปยังรัสเซียเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างแน่นอนตนคิดว่าถ้าตนเป็นผู้บริหารกำลังพลของกองทัพเกาหลีเหนือตนคงจะต้องตั้งคำถามถึงทางเลือกของตัวเองในการส่งกองกำลังไปเป็นอาวุธหลักในสงครามที่ผิดกฎหมายกับยูเครนซึ่งกองกำลังเกาหลีเหนือจะถูกส่งไปยังยูเครนเพื่อช่วยเหลือรัสเซียในสงครามนั้นจะต้องกลายเป็นอาหารของปืนใหญ่แทนอย่างไรก็ดีขณะนี้ยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าทหารเกาหลีเหนือจะมีบทบาทในการสู้รบแต่อย่างใดจะมีเพียงแต่ทางด้านของ The Telegraph สำนักข่าวเว็บไซต์ชื่อดังของอังกฤษที่รายงานโดยอ้างข้อมูลจากทีวีโชซุนของเกาหลีใต้ที่ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลว่าเกาหลีเหนือเตรียมที่จะส่งทหารด้านวิศวกรรมและก่อสร้างจำนวนมากเข้าไปช่วยสร้างเมืองต่างๆที่ถูกรัสเซียยึดครองในยูเครนตะวันออกขึ้นใหม่โดยทหารที่จะเดินทางไปถึงเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือเดือนมิถุนายนและมีส่วนร่วมในงานบูรณะในพื้นที่ส่วนใหญ่ในภูมิภาคโดเนสที่ถูกทิ้งระเบิดอย่างหนักเป้าหมายคือการสร้างเมืองที่ถูกทำลายจากการสู้รบขึ้นมาใหม่ส่วนทางด้านฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็กำลังพิจารณาอนุญาตให้ทหารรับจ้างของสหรัฐสามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่บำรุงรักษาและซ่อมแซมระบบอาวุธในยูเครนได้ซึ่งพวกเขาคิดว่าการส่งทหารไปประจำการในพื้นที่ขัดแย้งนั้นถือเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้กองทัพยูเครนได้เปรียบเหนือกว่ารัสเซียและหากไบเดนไฟเขียวอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มุ่งหน้าสู่การเผชิญหน้ากันโดยตรงกับรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆโดยนับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ไบเดนพยายามกันกำลังพลสหรัฐออกจากแนวหน้าการสู้รบไม่อยากให้เกิดข้อกล่าวหาจากรัสเซียว่าทหารสหรัฐเข้าไปพัวพันกับการสู้รบในยูเครนแต่ผลลัพธ์อาวุธของสหรัฐและตะวันตกกลับส่งมอบให้กับยูเครนอย่างเต็มที่มาโดยตลอดทั้งนี้ความสัมพันธ์ของรัสเซียและเกาหลีเหนือนั้นได้ทำให้ทางสหรัฐและเกาหลีใต้มีความกังวลเป็นอย่างมากซึ่งหนังสือพิมพ์รายวันจุงอังอิลโบของเกาหลีใต้รายงานว่าแอลริลเฮนส์หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐจะได้เดินทางไปยังเกาหลีใต้และเข้าพบกับประธานาธิบดียุนซอกยอลในวันศุกร์นี้โดยทั้งสองจะหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือรวมถึงความเคลื่อนไหวอันยั่วยุของเกาหลีเหนือด้วยอย่างไรก็ดีการประชุมนี้จะไม่เป็นทางการและไม่มีแผนที่จะเปิดเผยการสนทนาต่อสาธารณะแต่อย่างใดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ